คุณโกหกได้ยินที่ฉันพูดไหมฉันมาแล้วฉัน你一定偷偷收藏了好多的风霜，等待遇到一个人可以懂得平常，在一个有酒有风的晚上，ฉันมาแล้วฉันรู้ว่านายได้ยิน半个月亮，ฉันมาแล้วนะ你一定默默擦拭了好久的时光，เขาจะฟื้นเมื่อไหร่ล่ะครับ 甚至生命在静默 วันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้ครับ 里有光，在一个无人知晓。นายได้ยินใช่ไหมฉันเองกุยเสี่ยวฉันมาแล้วนะรู้ฉันนายต้องฟื้นนะได้เห็นไหมลูกของนายใกล้จะคลอดแล้วฉันรู้ว่านายจะต้องฟื้นมดลูกบีบตัวถี่ขึ้นแล้วใช่ไหมนี่กลับไปห้องคลอดเถอะไม่เป็นไรรออีกหน่อยฉันยังทนไหวรออีกหน่อยสู้ๆนะสู้ๆ你一定紧紧握像梦开始的地方，带着กลับไปห้องคลอดก่อนเถอะนะ 的春光和初雪的晴朗，นายต้องฟื้นนะ在一个不期而遇的晚上，一点微光，灯火辉煌。ค่อยๆนะ默默驶过了命运的海洋，亲吻骄傲的热浪，拥抱落泪的星光，在一个淡然无味的晚上。ผมเป็นหมอฝากคันเธอที่ปักกิ่งนะครับนี่เป็นเหตุพิเศษผมขอเข้าไปในห้องคลอดจะได้ไหมครับคือมันผิดกฎนะคะเรื่องนั้นผมเข้าใจนะครับแต่ผมรู้ว่าการของเธอดีที่สุดผมช่วยพวกคุณได้สามีเธอคือวีรบุรุษกู้ระเบิดที่เพิ่งได้รับการรักษาเธอใกล้คลอดแล้วแต่ก็บินมาที่นี่เพื่อสามีของเธอดังนั้นช่วยผ่อนปรนหน่อยจะได้ไหมครับก็ได้ค่ะเธอไปถามหมอให้ทีนะขอบคุณนะครับไม่เป็นไรค่ะวางใจเถอะครับสามีฉันฟื้นหรือยังไม่ยังไม่ฟื้นเลยทางนั้นจะคอยแจ้งข่าวมาเธอเนี่ยจดจ่ออยู่กับการคลอดก็พอฉันจะเข้าไปด้วยพยาบาลแจ้งหมอแล้วโรงพยาบาลอนุมัติแล้วคิดไม่ถึงเลยว่าจะได้อยู่โรงพยาบาลเดียวกับเขามันคงเป็นโชคชะตานะฉันกับเขาชะตาผูกกันมาตลอด
ญาติของกุยเสี่ยวค่ะ ครับอยู่นี่ครับ เด็กผู้หญิงหนัก 2.6 กิโลค่ะ ดีครับดีครับ แล้วลูกผมเป็นไงบ้าง ยังดูอาการอยู่ คลอดธรรมชาติอีกครึ่งชั่วโมงจะไปห้องพักฟื้น ให้พยาบาลพาคุณไปรอที่ห้องก่อนได้ ค ค่ะ รับ ขอบคุณมากนะครับ